สวัสดีค่ะคลิปนี้แม่แต่จะมาสอนการถักสายกระเป๋าแบบแบนด้วยลายที่ง่ายๆได้กระเป๋าที่แน่นรับน้ำหนักได้ดีไม่ยืดย้วยนะคะโดยวันนี้กระเป๋าที่แม่แต่ถักจะเป็นกระเป๋าเชือกร่มนะคะสายที่ได้จะมีลักษณะแบนแข็งและมีความหนานะคะ เริ่มต้นถักแม่แต่จะเว้นความยาวของไหมไว้ประมาณ1ฟุตเพื่อนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะวันนี้ใช้เชือกร่มขนาด 2.0 มิลและใช้เข็มเบอร์ 5ในการถักค่ะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมาให้ยาวเท่ากับขนาดของสายกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราถักโซ่ได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วให้เราถักด้วยลายเลื่อนห่วงกลับโดยเริ่มต้นที่โซ่ที่2นะคะ ที่โซ่สุดท้ายให้เราถักด้วยลายควักธรรมดาลงไป4ครั้งค่ะจากนั้นก็ถักด้วยลายเลื่อนห่วงกลับไปจนถึงโซ่แรกเลยนะคะ
เมื่อถักมาจนสุดแถวก็ให้เราถักควักธรรมดาลงที่หลักสุดท้าย4ครั้งค่ะจากนั้นก็ให้ถักด้วยลายเลื่อนห่วงไปจนครบรอบนะคะเราจะถักลายควักธรรมดา4ครั้งลงที่หลักสุดท้ายเฉพาะในรอบแรกนะคะในรอบต่อไปก็ให้เราถักด้วยลายเลื่อนห่วงวนไปหลักละ1ครั้งจนได้ขนาดความกว้างของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะ ตอนนี้ถักวนมาจนสุดแถวรอบที่2และรอบต่อๆไปก็ให้ถักด้วยลายเลื่อนห่วงหลักละ1ครั้งตรงตำแหน่งสุดแถววนไปรอบๆเลยนะคะเราจะถักสายกระเป๋าวนไปกี่รอบขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการขนาดของสายกระเป๋ามีความกว้างหรือความหนามากเท่าไหร่นะคะ เมื่อได้ขนาดของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการแล้วก็ให้ตัดปลายไหมที่ตำแหน่งสุดแถวนะคะจากนั้นก็เก็บปลายไหมไปไว้ด้านหลังเพียงเท่านี้สายกระเป๋าของเราก็สำเร็จแล้วนะคะให้เรานำไปใช้โดยการนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋าได้เลยค่ะ สำหรับเทคนิคการถักสายกระเป๋าแบบแบนที่ไม่แต่นำมาฝากในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการถักโครเชต์กระเป๋านะคะ
สำหรับคลิปนี้แม่แต่ก็ขอลาเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดิคราฟต์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ